สวัสดีค่ะกับช่อง Everything is Easy by ยาใครชอบอะไรง่ายๆสบายๆมาชมช่องนี้ค่ะวันนี้เรามาปักผ้ากันนะคะมาปักผ้าเป็นของขวัญในโอกาสต่างๆกันนะคะอันนี้จะเป็นโอกาสในการรับปริญญานะคะเป็นของขวัญในวันรับปริญญาค่ะเรายังมีแบบอื่นๆอีกนะคะในการเป็นของขวัญวันพิเศษยังไงติดตามชมกันนะคะสำหรับผู้ชมใหม่ๆนะคะก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆด้วยนะคะขอบคุณค่ะ